สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยผมจะมาคุยหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญให้ฟังนะครับแน่นอนว่าในสไลด์นี้นะครับหน้าจอที่พวกเราเห็นเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง Veeam อัปเดตแน่นอน Veeam คือซอฟต์แวร์แบ็กอัพ Veeam คือซอฟต์แวร์ Vendor Backup นะครับแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมเอามาคุยให้ฟังเนี่ยออกตัวก่อนว่าผมเองไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Veeam นะครับหรือ Veeam เองไม่ได้ให้ประโยชน์ใดๆกับผมนะครับแต่เอามาเล่าให้ฟังในเชิงจับประเด็นสำคัญให้เราชาวไอทีทุกคนนะครับประเด็นสำคัญตรงนั้นที่ว่าคือในปี 2024 เนี่ยเรื่องที่เขาคุยกันนะครับนอกจากเรื่อง sustainability แล้วซึ่งคุยตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้เนี่ยเรื่องที่มันมาแรงมากๆก็คือการโจมตีทางไซเบอร์ Security นี่แหละเป็นหัวข้อที่เขาพูดกันเยอะเพราะว่าหลายองค์กรโดนโจมตีหลายองค์กรโดนแรนซัมแวร์นะครับไม่มีใครออกมาพูดหรอกครับว่าฉันโดนนั่นโน่นนี่นะครับและแน่นอนว่าไม่ว่าองค์กรของคุณจะมีระบบความปลอดภัยนะครับประการด่านหน้าอันได้แก่อะไรบ้างล่ะ Firewall หรือ Frontier Security เทคโนโลยีแบรนด์ใดก็ตามคุณก็อาจจะเจอการโจมตีผ่านช่องโหว่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถูกไหมครับแบรนด์ใดๆก็มีช่องโหว่ก็มีบั๊กได้มันคือซอฟต์แวร์ถูกไหมครับไม่ว่าคุณจะมีไฟวอลขั้นเทพและคุณก็ปกป้ององค์กรของคุณด้วยแอนตี้ไวรัสใช่ไหมครับคุณปกป้ององค์กรด้วยแอนตี้ไวรัสและโซลูชันด้าน Security ทั้งแอนตี้ไวรัสและก็ Frontier ผู้นำทั้งหลายด้าน Network Security ทั้งหลายก็บอกว่าฉันนี่นะ Zero Day นะป้องกันได้แบบ Zero Day Attack นะความจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะซึ่งจากประสบการณ์จริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันก็มีข่าวโดนโจมตีโดนแรนซัมแวร์หรือโดนมอลแวร์ต่างๆตลอดเวลาที่ผ่านมาถูกไหมครับอันนี้แหละคือหัวข้อที่ผมจะมาคุยในคลิปนี้น่าสนใจใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอยากให้พวกเรานะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมแล้วนะของช่อง Tech Adopt แล้วนะครับก็อยากให้ช่วยกดนะครับ subscribe ช่อง Tech Adopt คนที่เข้ามา access ช่องนี้จริงๆ2-3 หมื่นเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็มีการ subscriber เราเรื่อยๆอัตราการเติบโตของช่องก็เยอะขึ้นแหละนะครับแต่มันมากควรจะมากกว่านี้นะครับเรากำลังมุ่งเข้าสู่ 6,000 subscriber นะครับมี594วิดีโอนะครับแน่นอนก็รวมทั้งวิดีโอที่มันรีแลกซ์ต่างๆด้วยนะเพราะว่าเราทำวิดีโอแบบเชิงให้ความรู้ตลอดมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับก็เอามาผสมลงกันนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามากด subscribe ช่อง Tech Adopt แล้วพี่ก็ต้องขอบคุณผมก็ต้องขอบคุณนะครับและต่อมาก็คือว่าอยากให้พวกเรากดนะช่วยกันกดหน่อยครับเนี่ยมีหัวข้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับhow to ปิดช่องโหว่หรืออะไรเงี้ยมีคลิปนะครับความรู้เยอะแยะมากมายเป็นแฮบlab hand on ก็มีนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เอามาไว้ในช่อง Tech Adopt เป็นแบบ lab ให้ทำตามได้เลยนะครับรวมทั้งช่วยแนะนำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับด้าน IT ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับฝากพวกเรานะครับกดไลค์นะเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าหากจากคอมเมนต์ใต้คลิปหรืออย่างเงี้ยส่งมานะครับถ้าผมไลฟ์สดก็ฝากพวกเรากดซุปเปอร์แชทซุปเปอร์แตงได้นะครับนะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับหรืออยากจะสนับสนุนมากกว่านะครับก็สามารถสมัครเมมเบอร์จอยนะครับเดือนละ50 บาทเพื่อเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้นะครับเห็นว่าอุดมการณ์เราตรงกันอยากจะให้มากกว่าก็เป็นสาวก Tech Adopt หรืออยากจะสนับสนุนผมอย่างเต็มที่เลยนะครับรักใครชอบพอกันขั้นสุดนะ VVIP ได้นะครับขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันนะครับขอบคุณนะครับที่เวลานะครับทำคลิปก็เข้ามากดดูเป็นแสนเป็นล้านคนเลยนะครับโอเคนั่นแหละครับก็กลับเข้าสู่เนื้อหานะครับทีนี้สาระสำคัญที่ผมจะมาคุยให้ฟัง Key Message สำคัญก็คือว่าในเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ด้าน
การป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์เยอะแยะมากมายแต่เรายังมีโอกาสโดนและพอเราโดนแล้วสิ่งสำคัญคือผมถามหน่อยว่าจากประสบการณ์ของพวกเราหลายคนไม่ต้องบอกก็ได้ของใครนะครับแต่บอกก็ได้นะจริงๆชื่อใน YouTube ของพวกเรามันก็ไม่ได้บอกตัวตนที่แท้จริงอยู่แล้วนี่เนาะนะครับว่าถ้าโดนแรนซัมแวร์แล้วคุณไม่มีแบ็กอัพคุณทำไงคุณไม่มีแบ็กอัพคุณทำไงตอนนี้คุณมีแผนอยู่แล้วใช่ไหมครับองค์กรหลายๆองค์กรผมบอกเลยว่ามีแผนในการที่จะจัดการเรื่องข้อมูลนี่แหละอยู่แล้วซึ่งแผนการจัดการข้อมูลในที่นี้เนี่ยก็จะอาจจะเริ่มต้นด้วยแบบทั่วๆไปเรียกว่า internal audit internal audit ไม่ใช่ internal audit มันก็คือการที่องค์กรเราเนี่ยนะครับตระหนักถึงความเสี่ยงนะครับ risk management ในองค์กรของเราอาจจะเป็น risk เรื่องอื่นแต่ IT ก็ต้องมีเรื่อง risk ด้วยหนึ่งในเรื่องนั้นที่จะต้องเติมเต็มคือความปลอดภัยด้านข้อมูลสารสนเทศในองค์กรของเราถูกไหมครับเราก็ต้องมีแผนในการจัดการว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์พังนั่นโน่นนี่ต่างๆคุณจะเอาข้อมูลมาจากไหนอันนี้ยังเป็นลิสต์แบบจูเนียร์เลยนะครับก็มี DR site นะครับ DR site ก็จำเป็นจะต้องมีแต่ได้ใช้หรือเปล่าก็จำเป็นจะต้องมีนะครับมันถ้าจำเป็นต้องได้ใช้ต้องมีนะอันนี้สำคัญก็เพื่อที่จะตอบโจทย์การรับความเสี่ยงแต่แน่นอนว่าภัยหนึ่งที่มาแล้วก็น่ากลัวก็คือภัยโจมตีทางด้านไซเบอร์นี่แหละที่มากับมัลแวร์แล้วมัลแวร์ตัวนั้นมันก็ชื่อว่าแรนซัมแวร์ชื่อว่าแรนซัมแวร์นะครับพอติดแรนซัมแวร์นะครับเวลาติดแรนซัมแวร์เราจะจ่ายเงินเขามันการันตีไหมมันรับประกันไหมว่าเราจ่ายเงินไปแล้วอาจจะจ่ายเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยมันจะคืนข้อมูลให้เราไหมแล้วจ่ายกี่บาทมูลค่าความต้องจ่ายนั้นคุณถึงยอมจ่ายกี่บาทแล้วเวลาจ่ายเนี่ยคุณมีเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกแรนซัมแวร์มายึดครองเนี่ยนะเพื่อเรียกค่าไถ่เนี่ยสมมุติคุณมี5 VM หรือคุณมี10 VM ระบบงานสำคัญของคุณมี10 VM นะแล้วโดนหมดเวลามันเรียกร้องเนี่ยนะมันจะไปฝังอะไรต่างๆไว้ที่แต่ละเครื่องแล้วมันจะมีโค้ดมี10เครื่อง10โค้ด1เครื่อง100,000 10เครื่อง1ล้านสมมตินะเรียกค่าไถ่มันผมไม่รู้หรอกมันเรียกกี่บาทแต่จะบอกพวกเราว่า10เครื่อง10โค้ดนึงสมมติเครื่องโค้ด100,000นึงมันก็คือ10เครื่องก็ล้านนึงถูกไหมครับโอ้ความเสียหายเป็นล้านเลยแทนที่เรานะครับจะมารอเสี่ยงตรงนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องตระหนักมันมีภัยโจมตีแบบนี้แล้วมันโดนกันเยอะแยะมากมายมันโดนกันได้ไงมันจะโดนได้ไงเราลงทุนแล้วด้าน IT Security ภายในองค์กรเรามีไฟวอลซื้อเป็นหลายล้านเลยนั่นนี่ทำไมมันก็ไม่การันตีหรอกครับเพราะว่าในองค์กรเราในความเป็นจริงนะหลายองค์กรเนี่ยมันไม่ได้มี Windows 11 อัปเดตตลอดเวลาอัปเดตก็ไม่ได้มีปัญหากับแอปพลิเคชันถูกไหมครับต่อให้ Windows 11 มันก็มีบั๊กนะมันก็มีบั๊กเกิดได้ตลอดและไอ้พวกนี้มันสแกนหาช่องโหว่ตลอดบางองค์กรก็มี Windows 10 บางองค์กรยังมี Windows 7 บางองค์กรติดตั้งแอนตี้ไวรัสครบทุกเครื่องแอนตี้ไวรัสขั้นเทพครบทุกเครื่องนะครับรวมทั้งมี EDR ที่คอยเช็คเออร์เลอร์นั่นโน่นนี่อีเวนต์ต่างๆแจ้งมามีซอเซียมอะไรต่างๆสมมตินะมีทุกอย่างเลยมีเซียมแพลตฟอร์มนะครับคอยรายงาน Security Information Event Manager มีครบมีโคตรจะตาทิพย์แตกสมมุติไอ้ทูเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นกลไกในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีวิธีการมีรูปแบบในการที่จัดการเนี่ยแต่ท้ายที่สุดติดแล้วทำไงนะนี่แหละครับก็เลยเอามาให้ดูทีนี้ผมพูดอย่างนั้นเนี่ยมันจะเชื่อมโยงเข้ากับตรงนี้ยังไงผมอยากให้พวกเรารับฟังว่าเฮ้ยเทคโนโลยีแบ็กอัพมันก็เทรนด์เดียวกันแต่ไปดูยี่ห้ออื่นก็เทรนด์เดียวกันดูสักยี่ห้อหนึ่งก็เอายี่ห้อนี้มาให้ดูว่าเขากำลังพูดถึงว่านี่นะ early threat detection เห็นไหม
early เฮ้ยนี่ซอฟต์แวร์แบ็กอัพจริงเหรอแต่แนวคิดซอฟต์แวร์แบ็กอัพนี่เขาพูดถึงเรื่อง early detection ให้รู้ว่ามีโอกาสที่จะโดนโจมตีก่อนโอกาสที่จะโดนภัยร้ายก่อนนี่ early threat detection proactive เฮ้ยรู้ก่อนว่าอาจจะโดน ransomware หรืออาจจะโดนโจมตี proactive เฮ้ย proactive threat hunting เฮ้ยต้องจัดการมันนะรู้แล้วเว้ยจัดการก่อนที่มันจะรู้ตัวอีกเหมือนกับภัยร้ายวิ่งเข้ามาไอ้นี่ detect เจอให้ไอ้นี่มีพฤติกรรมว่าใช่แล้วเว้ยใช่แล้วปุ๊บมีตัวคอยมาจัดการอีกแล้วเอ้ยเป็นแบบนี้พฤติกรรมนี้น่าสงสัยจัดการมันเลยนี่เห็นไหมซอฟต์แวร์แบ็กอัพนะครับพวกเราคอนเซปต์พวกเราต้องเอาแนวคิดนี้มาใช้แล้วก็ทำการออโตเมตคลีนทำการออโตเมตคลีนถ้ามันติดหรือมีพฤติกรรมออโตเมตคลีนรีคอเวอรี่เลยเห็นไหมนี่ไง 12.1 ผมก็เลยชวนมาเล่าให้ฟังไงเนี่ย all backup what's new in v 12.1 นะครับไม่บอก v 12 นะ point 1 นะ protect and recovery faster with latest version นะครับ Veeam เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Veeam Data Platform เลยนะแต่ก่อนเรายังมี Veeam Essential Veeam Enterprise Veeam อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับสมัยก่อนปัจจุบันไม่ใช่แล้ว Veeam แทบจะเป็นรูปแบบของ Subscription ทั้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ได้ฟีเจอร์ที่ดีขึ้นนะครับนะทีนี้เนี่ยนั่นแหละครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าข้อมูลที่เขาสอนเราในเวอร์ชันใหม่ที่ผมเอามาคุยให้ฟังเนี่ยหลักสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าจะให้พวกเราเนี่ยได้ปรับแนวคิดเฮ้ยว่ะเวลาเราคิดถึงภัยร้ายภัยโจมตีโดยเฉพาะ ransomware เนี่ยนะครับเอาเข้าจริงเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรากู้สถานการณ์คืนได้นะกู้สถานการณ์คืนได้นะเมื่อโดนแล้วมันคืออะไรแบ็กอัพความลับมันอยู่ที่แบ็กอัพก็คุณโดนไปแล้วนี่ไฟล์วอลไปหลักหลายล้านก็ไม่ได้ช่วยเพราะมันอาจจะมาจากหลังบ้านนะครับหลายองค์กรก็บอกว่าเฮ้ยองค์กรของผมมันมีการควบคุมแม้กระทั่ง client ก็ควบคุม client ทุกเครื่องของเราอยู่ภายใต้ซอฟต์แวร์ขององค์กรที่คอนโทรลต่อให้คุณอยู่ไหนยังรู้เลยยังคอนโทรลเรื่องการอัปเดตแพทช์ด้วยเพราะเขามีสเกดูลในการแมนนวลหรือออโตเมตหรือสเกดูลก็ว่านไปที่จะอัปเดตแพทช์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่แค่ Windows BIOS firmware นั่นนู่นนี่ของโน้ตบุ๊กที่ใช้หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้เขายังทำเลยเขาบอกเขาสุดยอดมากแต่ก็ยังโดนหมายความว่าไงอันนี้ไม่ได้บอกถึงองค์กรไหนนะแต่ยังมีโอกาสโดนและถ้าองค์กรที่ไม่ได้ควบคุมอะไรขนาดนั้นล่ะก็ยิ่งมีความน่ากังวลว่าอาจจะโดนได้ง่ายแม้กระทั่งคุณป้องกันไม่ให้เสียบ USB คุณป้องกันไม่ให้เอาคอมพิวเตอร์จากข้างนอกเข้ามาใช้ในองค์กรคุณป้องกันนั่นนี่แต่ก็อาจจะหลุดมาได้และไม่ว่ามันจะหลุดมาได้ด้วยเหตุผลประการใดช่องโหว่ไหนก็ตามนะครับเราก็ต้องมีที่พึ่งถูกไหมครับก็คือแบ็กอัพแล้วแบ็กอัพที่เราควรจะเลือกใช้ในปี2024เป็นต้นไปนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะชี้ให้ดูว่าแบ็กอัพเองเนี่ยก็ต้องมีแนวความคิดที่มันทันสมัยโดยนะครับอย่างตัวอย่างนี้เอาไปเทียบกับแบรนด์อื่นๆส่วนคุณจะไปซื้อยี่ห้ออะไรแล้วแต่นะครับ Veeam ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ23 H2 หรือ 12.1 คอนเซปต์ของเขาคือ proactively hunt threat นะครับมีความทำงานเพื่อที่จะให้เจอ threat และก็จัดการอย่างรวดเร็วโดยที่มันอินทิเกรตกับแนวคิด SIEM Security Information Event Manager Yara อันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับพอดีอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการที่คอยดูว่ามันมีอะไรใหม่วะนะครับแต่คอนเซ็ปต์มันคือ Yara Content Security นะครับแล้วก็เอาแนว Best Practice จาก
ST Cyber Security Best Practice มาใช้เพื่อที่จะลดเวลาในการที่จะคอยเช็คว่าเฮ้ยมันมีภัยโจมตีเว้ยเขาจะเอาแนวคิดหลักการเหล่านี้มาช่วยในการที่จะ detect and identify cyber threat detect อย่างรวดเร็วให้รู้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นดูจากพฤติกรรมดูจาก behavior น่าจะมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ยังเมื่อ detect เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะแจ้ง event ไปไหนๆก็เอาไปพ่วงต่อกับ CM ถ้าคุณไม่มี CM อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูว่าแนวทางมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมเองก็ยังไม่ได้ integrated แบบแต่แน่นอนว่า CM ก็เป็นโซลูชันหนึ่งที่จะต้องให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับต้องไปดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปดูแกะต่อว่าไอ CM ที่มันจะ integrated กับ Veeam แล้วมันมี API ส่งไป event แล้วมีการ escalation มีการ detect ต่างๆอย่างรวดเร็วเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันทำยังไงนะผมจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแน่นอนว่า Veeam Data Platform ให้ความสำคัญกับ Cyber Security Best Practice ครับเขาก็เลยเอารูปแบบของ NIST เนี่ยมันเป็นองค์กรด้าน Security ของอเมริกาใช่ไหมนี่อเมริกานะครับ Response and Recovery Faster from Ransomware เมื่อเจอ Ransomware แล้วก็ Response อย่างรวดเร็วและที่สำคัญกู้คืนได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ Gain Secure and Compliant Protection Your Data นะให้ความสำคัญแล้วก็นำ compliance มาเป็นแนวทางในการป้องกันข้อมูลของเราเราจะได้รู้ว่าปกติเนี่ยจะต้อง secure data ขององค์กรนี่ต้องมีแง่คิดมุมมองอะไรบ้างแง่คิดมุมมองเหล่านั้นมีขั้นตอนในการจัดการทีมนั่นนู่นนี่ response ยังไงบ้าง event แต่ละ event ทำยังไง response ยังไง escalation ยังไงเป็นต้นนั่นแหละนะครับและที่สำคัญก็คือผมอยากจะให้ลองไป try in lab ถ้ามีเวลานะครับ try in lab เนี่ยผมคลิกอยู่นะครับผมคลิกไปละ hand on lab ของ Veeam นะครับ ransomware recovery test drive เนี่ยนะ sales space format นะครับเห็นไหมใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งทำ lab Veeam Data Platform Premium Edition นะครับเขาก็อธิบายตามนี้แหละนะครับ Interest Author Lab on Office 365 ก็มี Sales Community อันนี้ก็มีนะครับอันนี้ผมลงทะเบียนไปแล้วก็ได้อย่างนี้นะเพื่อให้พวกเราเข้าใจคอนเซปต์การที่ผมมาคุยแบบนี้ให้ฟังนะครับจริงๆเนี่ยถ้าไปทำตามหลักการเหล่านี้เนี่ยเราได้ความรู้นะและความรู้นี่เอามาจับกับความรู้อะหลักการแนวทางมันเอามาจับกับผลิตภัณฑ์ใดก็ได้ถ้าคุณกลัวตัวเองจะไปยึดติดกับยี่ห้อแบรนด์เทคโนโลยีใดๆก็ตามเป็นโดนเวนเดอร์ล็อกคอล็อกอินอะไรเนี่ยคุณก็เอาหลักการนี้ซึ่งผมเองพี่รักเองก็เป็นคนทำช่อง Tech Adopt คนทำช่อง Tech Adopt Adoption Technology ก็หมายความว่าคุณก็ต้องมีความรู้ในเทคโนโลยี1 2 3 4และคุณก็จะมีเกณฑ์มีแกนในการพิจารณาว่าหลักการสำคัญ Product ไหนก็ได้ที่ตอบโจทย์และ Product ไหนที่ตอบโจทย์มันก็ต้องใช้ง่ายใช้ได้จริงถูกไหมครับแล้วก็เราได้เทสกับมือแล้วก็ชัวร์และมั่นใจอันนี้สาระสำคัญสุดดังนั้น Product ที่คุณจะมา select นั้นแล้วแต่องค์กรคุณนะครับประโยชน์ที่คุณจะได้นะอย่ามายึดติดกับที่พี่รักพรีเซนต์แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งก็ถือว่าเอามาเป็นตุ๊กตาให้พวกเราดูนะครับเนี่ยนะครับแล้วคำถามคือแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับที่เป็นนิวส์นะครับในวิดีโอเนี่ยตรงนี้มันมีวิดีโอนะครับมันมีวิดีโอว่าเรื่องของแบ็กอัพเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างเขาบอกในปี 2023 เนี่ยนะองค์กรต่างๆเจอภัยโจมตีทางไซเบอร์นะครับเจอหนักเลยนะครับแล้วพอจ่ายก็ไม่การันตีและต่อให้จ่ายข้อมูลของเราเองเนี่ยมันก็คือก๊อปปี้หนึ่งที่ถูกส่งกลับมาสมมุติเขารักษาสัญญาเราก็จะได้ข้อมูลของระบบเราคืนมาแต่ก๊อปปี้ที่อยู่กับเขาก็ยังคงอยู่ถูกไหมครับข้อมูลนี้อาจจะออกไปสู่คู่แข่งของเราได้ถูกไหมครับนะซึ่งมันก็อันตรายซึ่งมันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับดังนั้นเขาก็มองว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วมีภัยโจมตีตรงนี้และนะครับมันเยอะขนาดนี้นะและที่สำคัญนะอันนึงที่เขาพูดถึงนะครับเนี่ยเขาบอกว่า ransomware เดิมทีมันโจมตีเซิร์ฟเวอร์แล้วมันล็อกเซิร์ฟเวอร์ล็อก data ขององค์กรเราใช่ไหม
ไม่พอนะ พอมันหลุดรอดเข้าไปแล้วมันทำอะไร มันจะสแกนหาว่าองค์กรเรามีแบ็กอัพไหมและถ้ามีแบ็กอัพมันโจมตีแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์ด้วยมันก็ไปเข้ารหัส Backup Repository Backup Server ของเรานะครับ Backup Server ของคุณจะเป็น Physical Backup Server ของคุณจะเป็น Virtualization นะครับบอกว่า Physical มัน by design มัน secure กว่านั่นโน่นนี่ถ้าแฮกเกอร์มันทำขนาดนั้นเนี่ยนะครับมันเจาะเป็นเอา ransomware มาหยอดได้มีความเป็นไปได้ว่า Backup Server ของเรา by design ถ้า design ไม่ secure ก็อาจจะโดนและหลายองค์กรโดนโจมตีแบ็กอัพมาแล้วแต่แบ็กอัพเนี่ยมันคือปราการด่านสุดท้ายขององค์กรเราเลยนะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ยแบ็กอัพนี่มันโดนเว้ยเราเองก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องแบ็กอัพแล้วนะครับเรามี copy เดียวไม่ได้เลยเว้ยนะครับเรามี321เนี่ยนะครับเรามี productionนะครับเรามีซอสที่แตกต่างกันเรามี offsite backup นะครับเราคงต้องมีเพิ่มอันหนึ่งก็คือ3211ที่บอกอันสุดท้ายก็คือ air gap backup air gap เทคโนโลยี backup อย่างหนึ่งที่เราควรจะมีก็คืออะไร tape backup หลายองค์กรบอกว่าเฮ้ยไม่อยากไป tape backup พี่รักเพราะว่าอะไรมันจัดการยากยุ่งยากแต่ถ้ามันคือคำตอบว่ามันคือแนวทางเดียวที่คุณอาจจะรอดล่ะเพราะมันออฟไลน์จริงๆคุณแบ็กอัพเสร็จนะครับม้วนเทปนั้นก็ออฟไลน์แล้วถูกไหมครับหรือถ้าคุณต้องการที่จะจัดการให้สะดวกง่ายมากขึ้นก็เป็นเทปไลบรารีปัจจุบันในม้วนเทป LTO 8แล้วมั้งผมไม่ได้ตามนะ LTO 8 LTO 9นะ1ม้วนเนี่ยสัก36เทอร์แล้วมั้ง Native อาจจะ18เทอร์Compress Dedupe อาจจะ16เทอร์อย่างเงี้ยเทปแบ็กอัพก็ยังช่วยได้แต่ถ้าคุณไม่มีเทปแบ็กอัพล่ะมีอะไรบ้างล่ะก็มีเรื่องของ immutability นะครับบีมก็มีนะพูดถึงเรื่อง immutability นะครับเนี่ยเขาพูดถึงว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย backup เป็น last line of defense ปราการด่านสุดท้ายขององค์กรคุณ and believe that backup is your best line of defense นะ we know backup that when is your best primary line data and your backups are encrypted or destroyed during Think about attack best. you Nah. Very excited. 23H2 update. This with Prora, our new build malware detection now. And speaking of SIM, you Yeah. can now get a second ดัง being นั้นเทคโนโลยี immediate. VM เนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองให้ทำ real time detection ระหว่าง backup แล้วที่เขาบอกว่าจะได้รู้ก่อนถ้า backup แล้วเห็นพฤติกรรมว่ามันอาจจะมี threat มี cyber threat ภัยร้ายที่มากับตรงเนี้ยมันก็ต้องส่งไปสแกนจัดการเนี่ยเขาจะ real time detection and during backup เนี่ย process ตรงเนี้ย reported แต่ถ้ามี for security เขาก็จะจัด incident การ and automate event clean monitoring or SIM. Secondly, มี new VM incident API เพื่อจิ้มไปกับแพลตฟอร์ม SIEM นะครับเพื่อที่จะไป integrated กับ SIEM platform solution ที่เกี่ยวกับ SIEM security information event manager ตรงนี้แน่นอนว่าการ integrated ตรงนี้ใช้คำว่า API application programming interface หมายความว่าอาจจะต้องมีการ coding หรืออาจจะเป็น no code ก็น่าจะเป็น no code ที่ทำได้ง่ายๆนั่นแหละแต่ก็ต้องมีคนที่เข้ามาดูเรื่องนี้อยู่ดีนะครับ we know top teams can แต่เป็น now หลักการที่ leverage ดี Yara แล้วก็มีเรื่องของการ integrated กับ Yara content analysis เดี๋ยวมาดูกันว่า Yara พอ integrated แล้ว content analysis ที่มันวิเคราะห์content เป็นยังไงนะครับมีเรื่อง continuous data protection ปกติ CDP หรือ continuous data protection ของ Veeam มันมีมาตั้งแต่ปีโมโบแล้วแต่มันคงพัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ continuous นะครับเอาไว้ backup อะไรก็ตามที่ต้องการที่จะมี RPO เนี่ยเท่ากับศูนย์เลยแล้วกันนะดังนั้นต้นทางกับปลายทาง copy มันจะ near slide มากๆเลยนะครับคิดว่าในเวอร์ชันใหม่ๆพวกนี้มันคงทำได้ดีและการทำ CDP มันจะต้องไม่กวน network อันนี้ผมต้องไปลงรายละเอียดเหมือนกันเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลเท่ากันเป๊ะและยังถูก protect เนี่ยสำคัญ with split-second precision. นะครับอันนี้ You ก็ can เล่าให้ avoid ฟัง the most common security mistakes that we see today when it comes to configuration by using known best practices to mitigate against ransomware and other safeguard your backups while easy เนี่ยและก็ยังมีหน้าจอใหม่ๆที่เป็น security and compliance analyzer
ที่เขาบอกNIST ใช่ไหมนะครับที่มันเอาหลักการ best practice ของ NIST มาเกี่ยวข้องนะครับปุ๊บ2 คนนี้คุยกันไปนะคุยกันไปอันนี้ก็เป็นหน้าจอ and it combines these into a unified view highlighting threats นะครับเนี่ยเห็นไหม Veeam Threat Center นะครับ Data Platform Scorecard นี่ครับ 0% Backup Immutability Status เขาให้ความสำคัญกับเรื่อง Immutability ด้วยนะครับเพราะ Immutability เนี่ยมันคือรูปแบบใหม่ของ repository ปกติถัง Backup ของเราเราจะอยู่บน NAS บ้างอยู่บน Windows ได้ D ได้ C ได้ D ได้ E ได้ F เป็น Windows ได้หรือเป็นจาก NAS หรือจาก Object Storage ใดๆก็ตามแบบนั้นคือมันเขียนอ่านได้หลายรอบถ้าเจอ ransomware ถ้าสมมติมันเจาะเข้ามาได้มันจะทำการเขียนข้อรหัสเหมือนกันเพื่อเรียกค่าไถ่ Backup Data พอเราไม่มี Backup Data ซึ่งเป็นประการด่านสุดท้ายแล้วทำไงครับเราก็ไก่หน้าผากเหมือนกันละองค์กรนั้นนะครับต่อให้มี Backup โชคดีคือโดน ransomware แต่มี Backup แล้วใช้งานได้นะครับโชคไม่ดีเท่าไหร่ก็คือมี Backup แล้ว Backup โดนด้วยนะครับจะโชคดีมากยิ่งกว่าก็คือมี Backup แล้วนึกถึงเรื่อง Air Gap คุณอาจจะมีเทป Backup มันอาจจะไม่ใช่ Backup เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วอาจจะเป็น Backup ของเมื่อวานรอดเทป Backup ช่วยได้แต่ถ้าคุณไม่มีเทป Backup คุณต้องมี Immutability Backup Storage คือคอนเซปต์มันก็คือว่ามันเขียน1 ครั้ง write one read many time Veeam จะมีเทคโนโลยีตรงนี้ integrated ซอฟต์แวร์ backup ยี่ห้ออื่นก็มีไม่ใช่มี Veeam เจ้าเดียวนะ immutability integrated นะก็คือ Veeam จะมีการดึงเอา immutability backup storage เรียกว่า immutability repository มันจะทำการ backup ปุ๊บครั้งเดียวมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยมันจะล็อกแต่ read ขึ้นมาดูได้ransomware ก็ไม่สามารถที่จะไปเขียนทับได้เพราะมันถูกเข้ารหัส protect อยู่นะครับดังนั้นพอเจอ ransomware ด้วยที่เรามี air gap แบบ immutability repository เนี่ยก็จะช่วยป้องกัน ransomware ได้นะป้องกัน ransomware ได้อันนี้ก็หน้าจอนี่เห็นไหมหน้าจอของ Veeam นะครับเนี่ยของ Veeam อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะพวกเรานะดังนั้นก็อาจจะไม่ได้มาอธิบายอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับแต่มันก็จะนี่แหละมีแดชบอร์ดที่สะท้อนว่าไม่มีนะภัยโจมตีมี ransomware ไหม malware detect มีไหมสงสัยนะ19ที่มันเช็คเนี่ยนะ inline backup เนี่ยนะ SLA เท่าไหร่ตอนนี้ 99.90 โอ้ดีมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Identifying risk simple and powerful security scorecard for your entire backup environment That's right, Billy. But in addition, a few of the you can now gain มี immediate AI Power Assistant ด้วยอันนี้ต้องไปดูว่า AI Power เนี่ยมันเอาไปคุยกับอะไรนะครับมันก็ไปพูดถึงเรื่อง Integrated เนี่ย Plan for failover without disruption ใน Veeam เองเนี่ยมีเรื่อง failover plan อยู่แล้วสามารถเซตได้ต้องตั้งค่าถ้าสมมุติว่าเครื่องต้นทางมันพังมัน fail มันสถานะ offline มันสามารถที่จะทำแพลนได้ว่าเอาไปขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ที่อื่นได้เป็นต้นนั่นแหละนะ business interrupt which allows users to work while data recovery and PostgreSQL which is manual post-recovery validation tasks also post journal similar hardware with secure token VMR. And Billy, for any IBM shops out there, we have some exciting news. ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร with complete data all secure including EMC data domain and H เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง dedupe นะครับ deduplication รู้จัก dedupe กันอยู่แล้วเนาะนะครับข้อมูลอะไรที่มันซ้ำๆกันเนี่ยมันก็จะถือว่ามันเป็นชุด copy เดียวกันมันจะ reference index นั้นนะครับไม่ได้จับไม่ได้เก็บแบบซ้ำๆซากๆนะมันจะมีการ compare level block เลยนะครับแต่เดิมทีมันไม่มีใน level ของ immutability แต่ตอนนี้เขาพูดถึง deduplication aware immutability storage ซึ่งก็จะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการที่จะ backup มากขึ้นนะครับปกติมี compress dedupe อยู่แล้วนะครับผมก็เอาความรู้
ตรงนี้นะครับมาฝากพวกเราทุกคนเพื่อให้ในปี 2024 นั้นเราจะต้องตระหนักนะครับว่าภัยโจมตีด้านไซเบอร์นั้นนอกจากมันโจมตีประการต่างๆอยู่แล้วนะครับและมีหลายองค์กรที่พลาดแล้วก็ติดแล้วก็ได้รับการโจมแล้วก็ถูกโจมตีโดยแรนซัมแวร์นะครับเราไม่สามารถที่จะเราจะเลือกจ่ายค่าไถ่ก็ได้แต่แทนที่เราจะไปรอลุ้นตรงนั้นในขณะเดียวกันเราก็มาตระหนักว่าระบบแบ็กอัพในองค์กรของเรานั้นเนี่ยมันดีหรือยังมันมีพร้อมหรือยังมันแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ไหมถ้าเกิดแรนซัมแวร์โจมตีทำไงหลักการปฏิบัติของเราแนวทางของเรามียังเรามี best practice ไหมเราไม่ต้องปฏิบัติตาม best practice ก็ได้เราเอามาตัดและเอาบางอย่างแล้วมา apply ให้มันเหมาะกับองค์กรเรามีไหมนะครับแทนที่เราจะทำแค่ตาม audit ให้มันผ่านไปเราก็ต้องมาจริงจังเพราะว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเอาเงินมาลงทุนตรงนี้แล้วค่อยๆพัฒนาให้มันดีขึ้นและก็ต้องแบบตอบคำถามที่ยากที่สุดว่าถ้าโดน ransomware แล้ว backup storage มันโดนทำลายเราเองจะกู้คืนด้วยวิธีไหนอยากให้ตอบให้ได้ต้องตอบคำถามเชิงรุนแรงแบบนี้ให้ได้ไม่งั้นถ้าตอบไม่ได้หมายความว่าองค์กรมีความเสี่ยงนะครับนั่นแหละผมก็เลยเอามาฝากพวกเราก็หวังว่าคลิปนี้วิดีโอนี้มันจะทำให้พวกเราสปาร์คตื่นตัวนะครับแบบรุนแรงแล้วก็มาให้ความสำคัญกับเรื่องประการด่านสุดท้ายและเป็นประการด่านสุดท้ายที่ใช้งานได้จริงนะครับโอเคนะครับดังนั้นอย่าลืมเอาแนวทางนี้ไปแอพพลายส่วนผลิตภัณฑ์ Product ยี่ห้ออะไรคุณไปเลือกเองนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ